แอมจิ๋ว850 วัตต์รุ่นใหม่จากทางแบรนด์ JPS Audio ลูกเล่นโคตรเยอะอัปเกรดก็ได้บลูทูธ QCC อีกแต่เสียงจะดีไหมไปดูกันสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานแมวคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแอมจิ๋วแอมจิ๋วที่ผมได้มานะครับจะเป็นแอมจิ๋วจากทางแบรนด์ JPS Audio ครับในชื่อรุ่นว่า J801 โดย J801 ตัวนี้นะครับมีลูกเล่นพิเศษเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Bluetooth QCC 3034 จากทาง Qualcomm นะครับรองรับ aptX ตั้งแต่โรงงานแล้วก็ในส่วนของตัวช่องต่ออุปกรณ์เสริมนะครับพวกช่องต่อปีโทนปีไมค์แยกได้นะครับผมเหมือนแอมจิ๋วของทาง Wuxi Audio เลยแล้วต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวการถอดเปลี่ยนออฟแอมนะครับแอมจิ๋วตัวนี้สามารถถอดเปลี่ยนออฟแอมเพื่อปรุงแต่งคาแรคเตอร์ของตัวเสียงให้เหมาะกับตัวคุณนะครับอันนี้ดีมากครับผมจะเหมือนกับตัวบอร์ดฟ้า825 วัตต์ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้เลยนะแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของคาปาออดิโอเกรดที่เขาให้มานะครับเขาก็จะให้คาปาที่มันเกรดดีกว่าแอมจิ๋วทั่วไปนะครับแต่ว่าเขาจะใช้ของอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือลูกเล่นที่ผมบอกไปนะครับค่อนข้างที่จะแพรวๆเยอะมากครับและที่สำคัญนะครับแอมจิ๋วตัวนี้มีกำลังขับสูงสุดถึง850 วัตต์ครับเขาบอกว่าจะแยกเป็นในส่วนของตัวช่องลำโพงขวา200ช่องลำโพงซ้าย200แล้วก็ในส่วนของตัวซับวูฟเฟอร์อีก400 วัตต์ครับผมโดยวัตต์มันจะเป็นวัตต์แบบวัตต์เต็มนะครับไม่ใช่วัตต์พีคหรือว่าวัตต์ PMPO ด้วยแต่ว่าจะได้กำลังขับเท่านี้จริงๆไหมผมต้องแกะตัวฮีทซิงค์ให้ดู IC ที่อยู่ด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขาใช้เป็นเบอร์ไหนเราจะได้ไปดู Data Sheet ว่ามันได้กำลังขับอย่างนี้จริงๆไหมนะครับโอเคลูกเล่นแล้วก็กำลังขับที่ผมบอกไปนะครับมันอยู่ในราคาแค่ไม่กี่บาทเองนะครับผมโดยตัวนี้ผมซื้อมาจากใน Shopee นะครับราคาประมาณสัก 1,650 บาทครับซึ่งเขาจะมีอยู่2รุ่นนะเขาจะมีรุ่นที่เป็นปุ่มติดตัวเครื่องกับรุ่นที่เป็นการย้ายปุ่มมาจากโรงงานนะครับผมซึ่งคุณก็เลือกซื้อเอาตามสะดวกนะครับถ้าจะเอาไปติดตั้งภายในตู้ก็ซื้อเป็นแบบย้ายปุ่มมาจากโรงงานมันจะง่ายกว่านะครับเพิ่มตังค์อยู่ประมาณสัก200 บาทนะครับก็จะเป็นรุ่นตัวนั้นเลยซึ่งผมต้องบอกไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าผมไม่ได้ขายเองผมไม่ได้สปอนมาจากร้านนะครับผมไม่ได้แบบว่ารับตังค์อะไรใดทั้งสิ้นนะครับผมซื้อมารีวิวเองนะครับอันนี้ต้องพูดตามตรงนะครับดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีตามเนื้อผ้านะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครยังไม่รู้เนาะแต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดข้างในนี่ถ้าใครยังไม่กดSubscribe ก็กด Subscribe ช่องวิญญาณแมวเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดแมวได้มีกำลังใจในการหน้ามืดกดของมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมนะครับอันดับแรกเรามาดูในส่วนของตัวแพ็กเกจที่เขาให้มากันก่อนนะครับในส่วนของตัวแพ็กเกจเขาจะใส่ถุงซิปล็อกแบบว่ากันไฟฟ้าสถิตมาให้นะครับแล้วก็พร้อมอุปกรณ์เสริมที่อยู่ด้านในนะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับซึ่งเขาจะไม่มีคู่มือไม่มีอะไรมาให้นะคุณต้องไปอ่านด้านล่างตัวรายละเอียดสินค้าที่เขาให้มานะครับอันดับแรกเปิดมาก็จะเจอในส่วนของตัวถุงซิปล็อกที่บรรจุพวกปุ่มวอลลุ่มนะครับแล้วก็จะเจอตัวแอมป์แล้วเขาจะมีเสาอากาศบลูทูธให้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูของแถมกันก่อนว่าเขาให้อะไรมาบ้างนี่นะครับคือของแถมเขาก็จะให้ปุ่มวอลลุ่มเป็นปุ่มวอลลุ่มพลาสติกแบบนี้มานะครับ5ปุ่มนะแล้วก็ตัวแผ่นเพจด้านหน้านะครับเขาจะแยกมาจากโรงงานนะเขาจะไม่ได้แบบว่าติดมาเหมือนตัวบอร์ดฟ้าที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับนี่ก็คือตัวแผ่นเพจของเขาแล้วก็ชุดน็อตขันตัวแผ่นเพจด้านหน้ากับตัววอลลุ่มนะครับเขาก็ให้มาตามจำนวนปุ่มเลยครับผมเป็นน็อตตัวเมียพร้อมแหวนครบเซตเลยครบชุดซึ่งจะมีทั้งหมด5ชุดตามจำนวนปุ่มนะครับประมาณนี้แล้วก็เขาจะให้ตัวเสาอากาศบลูทูธแยกมาด้วยนะครับเนื่องจากว่าภายในตัวเครื่องเขาจะไม่มีเสาอากาศให้นะครับแต่ว่าเขาจะมีเต้ารับให้เราเสียบสายอากาศแบบนี้เข้าไปในส่วนของตัวเครื่องได้นะครับผม
อันนี้ก็ดีนะไม่เหมือนตัวบอร์ดฟ้าที่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้เขาไม่แถมเสาอากาศบลูทูธมาให้เขาไม่ใส่เต้ารับมาให้นะครับเราต้องไปซื้อเสามาใส่เองเราต้องไปซื้อเต้ารับมาบัดกีเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะขอชมเชยเลยครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวหน้าตาของแอมจิวครับตัว PCB ก็เป็น PCB แบบสีดำด้านนะครับผมสวยงามดีครับด้านหลังเขาจะระบุชื่อแบรนด์แล้วก็ชื่อรุ่นไว้ตรงนี้นะครับของทาง JPS Audio ชื่อรุ่น J801 นี่ครับในส่วนของตัวหน้าตาตัวบอร์ดเดี๋ยวผมจะแกะ Heatsink ให้ดูด้านล่างนะครับว่าเขาใช้ IC เป็นเบอร์ไหนโอเคครับผมก็ได้ทำการแกะตัว Heatsink ออกมาเรียบร้อยวิธีการแกะก็ไม่ยากนะครับขันน็อตแบบนี้3ตัวที่อยู่ใต้ตัว Heatsink แล้วก็ดึงตัว Heatsink ออกมาได้เลยแต่ว่าตอนที่คุณดึงออกมาระวังไอ้ตัวบูทยางหรือว่าแหวนพลาสติกตัวนี้มันหล่นหายนะครับเนื่องจากว่าเขาจะลองไม่ให้ตัวHeatsinkลงไปกดพวก IC แล้วก็อุปกรณ์รอบข้างเยอะเกินไปนะครับเพราะบางทีเราจะขันน็อตแน่นมากเนาะเราต้องขันตึงมือพอดีนะครับผมอย่าไปขันเยอะมากเนื่องจากว่าไอตัวHeatsinkนะครับมันจะไปรีดซิลิโคนระบายความร้อนออกหมดก่อนนะครับนี่ก็คือหน้าตาของตัวHeatsinkนะเขาก็ใส่ซิลิโคนนำความร้อนมาให้ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะแล้วก็ไม่ได้ถือว่าบางนะครับกำลังดีเลยก็เป็น Heatsink อลูมิเนียมสีทองสวยงามนะครับคีบค่อนข้างที่จะถี่แล้วก็บางดีนะครับแบบนี้ระบายความร้อนดีนะแต่ว่าเขาแนะนำไว้แบบนี้นะครับถ้าหากคุณเอาไปใช้ไฟเลี้ยง 30-42 โวลต์เขาแนะนำว่าให้หาพัดลมมาติดเพิ่มนะครับผมเพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นเนาะแต่ว่าเท่าที่ผมไปลองมาแล้วนะครับมันก็ร้อนจริงๆนะครับคุณควรไปหาพัดลมมาติดเพิ่มนะครับผมอันนี้ก็คือหน้าตาในส่วนของตัว IC ขยายที่อยู่ด้านล่างตัว Heatsink นะครับโดย IC ขยายที่เขาให้มานะครับจะมีอยู่2ตัวนะโดยแต่ละตัวก็จะแยกหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจนนะครับโดยตัวขวาเนี่ยเขาจะต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอออกไปขับในส่วนของตัว IL Channel ส่วนตัวซ้ายเขาจะต่อวงจรมาเป็นโมโนออกไปขับในส่วนของตัว Subwoofer ครับ IC ทั้ง2ตัวจะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับก็คือเบอร์ TPA 3223ครับซึ่ง IC เบอร์นี้นะครับผมก็เพิ่งเคยเจอกับแอมจิ๋วตัวนี้เป็นตัวที่2นะตัวแรกที่เลือกใช้ก็จะเป็นตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับก็ถือว่าเป็น IC ตัวหนึ่งนะที่กำลังขับค่อนข้างที่จะดีครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าในส่วนของตัว Data Sheet ของ IC เบอร์นี้ให้ฟังกันเลยนะครับโดย IC เบอร์นี้นะครับจะเป็นของทางบริษัทเท็กซัสนะครับจะเป็นบริษัทฝั่งอเมริกานะครับแล้วก็เชื่อถือ Data Sheet ได้เลยนะครับแล้วก็ IC เบอร์นี้นะครับผมเขาจะเป็น IC Card D ด้วยมันก็เลยจะมีกำลังขับที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับโดยไฟเลี้ยงที่เขารองรับเนี่ยเขาจะรองรับไฟเลี้ยงที่เป็น DC บวกลบตั้งแต่10โวลต์ถึง42โวลต์เลยนะก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับผมสูงกว่าพวก TPA 3251อีกนะแล้วก็เรามาดูในส่วนของตัวกำลังขับที่ค่าความเพี้ยน 10% กันก่อนนะครับถ้าหาก IC เบอร์นี้เขาต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอเอาไปขับที่4โอห์มนะครับมันก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่ข้างละ200วัตต์เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าหากเขาต่อวงจรมาเป็นโมโนแล้วเราเอาไปลงที่3โอห์มนะครับมันก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่300วัตต์นะครับแล้วก็ถ้าหากต่อวงจรมาเป็นโมโนเช่นกันนะครับกับเมื่อกี้เลยแต่ว่าเอาไปลงที่2โอห์มนะครับก็จะได้กำลังขับสูงถึง425วัตต์เลยนะครับจากข้างต้นที่กล่าวไปก็จะเป็นที่ค่าความเพี้ยน 10% นะเดี๋ยวเรามาดูที่ค่าความเพี้ยน 1% กันเลยนะครับโดยที่ค่าความเพี้ยน 1% นะครับเขาก็จะได้กำลังขับที่ลดลงมานะครับถ้าหากเราไปขับที่สเตอริโอนะครับผมที่โหลด4โอห์มนะก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่ข้างละ170วัตต์นะครับแล้วก็ถ้าหากเราไปต่อวงจรมาเป็นโมโนเอาไปลงที่2โอห์มนะครับก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่325วัตต์ครับจะเห็นได้ว่ากำลังขับมันจะลดลงมาจากค่าความเพี้ยน 10% นะครับผมเพราะว่าค่าความเพี้ยน 1% มันน้อยเนาะจากที่ผมบอกไปนะครับจะเห็นได้ว่าตัวสเปคที่เขาบอกมาเนี่ยมันจะไม่ถูกอยู่1จุดนะครับผมโดย
ทางแบรนด์เขาบอกมาว่าตัวซับนะครับขับได้สูงสุดถึง450วัตต์ครับแต่ว่าเท่าที่ผมบอกสเปคไปเมื่อกี้นะครับมันจะสูงสุดอยู่ที่425วัตต์นะครับผม ก็จะลดลงมาอยู่25วัตต์นะครับซึ่ง IC TPA 3223ตัวนี้นะครับมันขับได้สูงสุดต่อ1 IC อยู่ที่425วัตต์นะครับซึ่งกำลังขับจริงๆของมันเนี่ยจะเป็นChannel R 200 Channel L 200แล้วก็ Channel Sub อีก425วัตต์นะครับก็รวมกันเป็น825วัตต์เท่าตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วครับผมก็จะไม่ตรงปกนิดนึงนะครับอันนี้ต้องบอกให้เข้าใจนะแล้วก็กำลังขับสูงสุดที่ผมบอกไปนะครับเราต้องใช้ไฟเลี้ยงที่42โวลต์นะเดี๋ยวผมจะมีกราฟให้ดูนะครับโดย2กราฟนี้จะเป็นของตัวสเตอริโอโหมดนะครับคุณก็ดูได้เลยนะครับผมกราฟด้านซ้ายก็ที่ค่าความเพี้ยน 10% ด้านขวาที่ค่าความเพี้ยน 1% นะครับจะเห็นได้ว่ากำลังขับสูงสุดมันจะมาที่รอบ42โวลต์นะครับผมไฟ42โวลต์นะแล้วก็อีกกราฟหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของตัวโมโนโหมดนะครับก็เอาไว้ขับพวกซับวูฟเฟอร์แหละแต่ว่าเขาบอกมาแค่กราฟที่เป็นค่าความเพี้ยน 1% นะครับกราฟที่เป็นความเพี้ยน 10% เขาไม่บอกมาอันนี้ก็ผมก็ไม่เข้าใจครับในส่วนของตัว Data Sheet ก็มีประมาณนี้แหละครับผมถัดมาเรามาดูในส่วนของการ input สัญญาณกันเลยนะครับซึ่งงานจุดตัวนี้เขาจะรองรับการ input สัญญาณได้ทั้งหมด2ช่องทางครับช่องทางแรกจะเป็นในส่วนของตัวบลูทูธครับซึ่งบลูทูธที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นชิปของทาง Qualcomm นะครับในรหัส QCC 3034ครับโดยตัว QCC 3034ก็จะมีลูกเล่นพิเศษนะครับเขารองรับการเข้ารหัสแบบ aptX นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นชิปบลูทูธที่ค่อนข้างโอเคมากนะครับในส่วนตัวเวอร์ชันบลูทูธนะครับผมที่เขาระบุในลิงก์ที่ทางผู้ผลิตลงขายไว้นะเขาก็จะบอกว่าเป็นบลูทูธเวอร์ชัน 5.1 นะครับแต่ว่าตัว QCC 3034ตัวนี้มันจะเป็นเวอร์ชัน 5.0 นะครับอันนี้ต้องบอกให้เข้าใจตรงกันเนาะก็จะรองรับพวกโคเด็ก aptX acc sbc ก็จะหนักจัดเต็มนะครับผมไม่รองรับแค่ตัว LDAC ครับประมาณนี้แหละแล้วก็เขาจะมีตัวชิป DAC ให้ด้วยนะครับตรงนี้ซึ่งเขาจะให้ชิป DAC เป็นตัว PCM 5102A ครับก็จะถอดรหัส32บิตแล้วก็ sampling rate อยู่ที่384กิโลเฮิรตซ์ได้เลยนะครับผมก็ถือว่าให้มาค่อนข้างที่จะมาตรฐานเอาง่ายๆมันจะสเปคเดียวกับตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้เลยนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับในส่วนของตัวสเปคบลูทูธนะแล้วก็ Input ถัดมาที่เขารองรับนะครับจะเป็นในส่วนของตัว AUX 3.5 มิลครับตรงนี้เลยเป็น Input นะให้คุณต่อสัญญาณจากมือถือจากคอมพิวเตอร์จากมิกเซอร์มาเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับก็น่าเสียดายนะครับ Input มีแค่2ช่องทางจะขาดแค่ตัว USB Flash Drive ไป1อย่างนะครับถ้าให้ USB Flash Drive มาเนี่ยผมว่าแจ่มมากนะเนื่องจากว่าเขามีชิป DAC อยู่แล้วเนี่ยเขาจะให้พวกตัวระบบ Sound Card มาก็ยังได้นะครับแต่ว่าเขาไม่ให้มาผมก็ไม่เข้าใจนะน่าจะให้มาแบบว่าจบในตัวเดียวนะครับอันนี้น่าเสียดายมากแต่ว่าให้มาตั้ง2ช่องทางแบบว่าฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มก็ถือว่าโอเคแล้วแหละครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Front Panel นะครับก็จะเป็นจุดที่ปุ่ม Volume VR เอาไว้ปรับ Preset เขาอยู่กันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกแต่ละปุ่มครับว่าเขามีหน้าที่อะไรโดย2ปุ่มนี้จะเป็นของตัวลำโพง Subwoofer นะครับปุ่มนี้จะเป็นปุ่มในส่วนของตัว Frequency EQ ของ Subwoofer เอาไว้ปรับความนุ่มความแข็งของตัวซับครับเป็นปุ่มปรับความถี่นะปุ่มนี้จะเป็นในส่วนของตัว Volume ของตัว Subwoofer นะครับเอาไว้ปรับความดังของตัวซับ2ปุ่มนี้จะเป็นของ IL Channel ครับอันนี้เอาปรับเสียงแหลมอันนี้เอาปรับเสียงเบสส่วนปุ่มสุดท้ายจะเป็นในส่วนของตัว Main Volume ครับซึ่ง Main Volume เขาจะเป็นปุ่มที่ไว้ปรับความดังโดยรวมทั้งตัวซับแล้วก็ตัว IL นะครับแล้วก็จะทำหน้าที่เป็นปุ่มปิดเปิดด้วยครับผมเป็นปุ่มป๊อกแป๊กนะเนี่ยก็คือเลื่อนตามเข็มขึ้นไปดังแป๊กก็คือเปิดนะครับแล้วก็เร่งโวลูมภายในตัวแล้วก็หมุนทวนเข็มลงมาสุดดังแป๊กนี่ก็คือปิดครับคล้ายๆกับของโวชินั่นแหละแล้วก็ตรงซอกตรงนี้นะครับจะมีไฟ LED สถานะให้ด้วยนะในส่วนของตัว Front Panel ก็มีประมาณนี้ถัดมาดูในส่วนของตัว Back I/O Panel กันเลยนะครับซึ่ง Back I/O Panel ก็จะเป็นจุดเอาไว้เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับก็คือด้านหลังของตัวแอมป์จิ๋วนั่นแหละเดี๋ยวผมจะชี้บอกจาก
ด้านซ้ายไปด้านขวาให้ดูเลยก็แล้วกันครับโดยอันดับแรกอย่างที่ผมบอกไปนะครับจะเป็นในส่วนของตัว Input แบบ AUX 3.5 มิลนะครับก็คือว่าเอาไว้รับสัญญาณจากพวกคอมพิวเตอร์จากมือถือจากมิกเซอร์ของเรานะครับเสียบตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็ซอกตรงนี้นะครับผมจะมีจุดที่เขาเขียนว่า Antenna นะครับซึ่ง Antenna ตรงนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้เชื่อมต่อเสาอากาศบลูทูธนะครับเนื่องจากว่าแอมจิ๋วตัวนี้ไม่มีเสาอากาศที่ติดแผ่น PCB มาให้เลยนะถ้าคุณไม่เชื่อมต่อเสาอากาศแบบนี้มันจะไม่มีสัญญาณบลูทูธออกมานะครับก็ให้คุณเอาเสาอากาศบลูทูธที่เขาให้มาเนี่ยมาเสียบลงตรงนี้ได้เลยครับมันเป็นเต้ารับเสียบง่ายมากๆครับมันจะขยับได้นะขยับซ้ายขยับขวาได้ประมาณนี้ครับมันจะดีกว่าตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับเนื่องจากว่าตัวนั้นเนี่ยเขาก็ให้จุดเชื่อมต่อเสามาอย่างเดียวนะครับเขาไม่ให้เต้ารับเขาไม่ให้เสาอากาศมาเลยแต่ว่าตัวนี้ดีมากครับให้ทั้งเต้ารับให้ทั้งเสาอากาศมาเลยนะครับซึ่งเสาอากาศแยกแบบนี้มันจะดีนะครับมันจะรับสัญญาณได้ไกลกว่าเสาอากาศที่ติดกับเครื่องครับผมวิธีถอดออกก็ดึงขึ้นเลยนะง่ายดายครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวเทอร์มินอลเอาไว้เชื่อมต่อชุดลำโพงครับคู่นี้ก็จะเขียนว่า out R นะครับเอาไว้เชื่อมต่อตัวตู้กลางฝั่งขวาส่วนคู่ตรงกลางนะครับจะเขียนว่า out L เอาไว้เชื่อมต่อตัวตู้กลางฝั่งซ้ายส่วนคู่สุดท้ายนะครับผมเขาจะเขียนว่าเบสเอาไว้เชื่อมต่อตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับผมในส่วนของตัวช่อง R แล้วก็ช่อง L นะครับเขาจะลงได้ต่ำสุดถึง3โอห์มนะครับแต่ว่าการลง3โอห์มเนี่ยมันจะได้กำลังไม่เยอะเท่า4โอห์มนะครับเนื่องจากว่าตัวแอมป์เขาจะตัดก่อนนะครับมันจะร้อนเนาะคุณก็ดูตามกราฟเลยนะครับจะเห็นว่าที่ค่าความเพี้ยน 10% เนี่ยมันจะได้กำลังสูงสุดอยู่ที่170วัตต์นะครับแล้วก็ที่ค่าความเพี้ยน 1% มันจะได้สูงสุดแค่130วัตต์ครับอันนี้ก็คือข้อจำกัดของมันนะถ้าคุณอยากได้กำลังเต็มๆคุณต้องใช้ที่4โอห์มนะครับแล้วก็ตัวซับวูฟเฟอร์นะครับเขาก็จะรองรับได้ต่ำสุดถึง2โอห์มเลยนะครับผมก็ถือว่าต่ำมากนะแล้วก็แบบว่ารองรับ2โอห์มใช้ไฟเลี้ยงได้สูงสุดด้วยนะครับคุณก็จะได้กำลังสูงสุดอยู่ที่425วัตต์ประมาณนี้ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแจ็ค DC ไฟเลี้ยงนะครับซึ่งตัวเนี้ยเขาจะเป็นแจ็คแบบขนาด 5.5 คูณ 2.5 นะครับก็คือด้านในมันจะมีเขี้ยวที่ใหญ่กว่าปกตินะครับมันจะไม่เหมือนพวกแอมจิ๋วของทางวูชีนะครับข้างในมันจะเล็กนะของวูชีมันจะเป็น 5.5 คูณ 2.1 นะครับแต่ว่าถ้าหากคุณจะซื้อมาใช้งานกับตัวนี้ต้องเป็นขนาด 5.5 คูณ 2.5 นะครับผมตามนี้เลยโอเคแล้วก็ตรงนี้นี่เขาก็จะเขียนบอกไว้นะครับว่ารองรับไฟเลี้ยงตั้งแต่ย่าน24โวลต์ถึง42โวลต์เลยนะครับแล้วก็เขาจะเขียนว่าแนะนำไว้นิดนึงนะครับถ้าหากคุณใช้ไฟเลี้ยงที่30โวลต์ขึ้นมาเนี่ยคุณต้องหาพัดลมมาติดตัวฮีทซิงค์ด้วยนะเนื่องจากว่าตัวฮีทซิงค์มันค่อนข้างที่จะร้อนมากนะครับเท่าที่ผมไปลองก็ร้อนจริงๆนะครับผมก็แนะนำให้หาตัวพัดลมมาติดนะประมาณนี้ครับสำหรับตัว Back I/O Panel ถัดมาดูในส่วนของตัวลูกเล่นของแอมจิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับอย่างลูกเล่นที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับจะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อพวกปีไมค์ปีโทนหรือว่าตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกได้คล้ายๆกับของวูชินะครับเนื่องจากว่าเขาจะให้ช่อง3พิน2ช่องตรงนี้มานะครับซึ่งช่อง3พิน2ช่องตรงนี้นะครับมันมีหน้าที่เอาไว้เชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมพวกนั้นนะครับวิธีการทำงานของมันนะครับผมอย่างตัวนี้เขาจะเสียบสายมานะก็คือว่าสัญญาณเสียงนะครับมันจะวิ่งออกมาจากตัวชิปบลูทูธแล้วก็ชิปแดกนะครับวิ่งไล่ขอบลงมาครับแล้วก็ออกมาจากช่องนี้แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ลงไปช่องล่างนะครับผมก็คือว่าไอสายตัวเนี้ยมันมีหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างสัญญาณด้านบนกับสัญญาณด้านล่างครับเพราะว่าเวลาสัญญาณมันเข้ามาภาคปีปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้าไปในส่วนของตัว IC ขยายนะครับผมมันจะวิ่งอย่างนี้มันจะวิ่งเป็นตัว L นะครับซึ่งเวลาคุณจะเชื่อมต่อพวกปีใหม่นะครับคุณก็ต้องมาใช้งาน2ช่องตรงนี้นะครับผมคุณก็ต้องมาทำการตัดสะพานมันก่อนเนี่ยอย่างเช่นคุณจะใช้ปีใหม่
คุณก็ต้องเอาสัญญาณออกจากบลูทูธเดิมของเครื่องนะครับวิ่งไปเข้าในส่วนของตัวปีใหม่แล้วก็เอาสัญญาณจากตัวปีใหม่วิ่งกลับมาเข้าช่องล่างนะครับมันก็จะกลับมาเข้าในส่วนของตัวภาคปีครับเอาง่ายๆช่องบนเนี่ยมันจะเป็นช่องบลูทูธเอาครับส่วนด้านล่างมันจะเป็นช่องภาคปี Input นะครับผมอธิบายง่ายๆเดี๋ยวผมจะบอกวิธีอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมบอกไปอาจจะไม่เห็นภาพเนาะประมาณนี้แหละแต่น่าเสียดายนะครับเขาจะไม่ให้ช่องซับเอามาเหมือนแอมจิ๋วของทางวูชินะครับผมถ้าทำเหมือนกันอันนี้น่าจะดีมากนะอันนี้ก็ต้องไปหาจุดจ้ำออกจ้ำเข้าเอาเองนะครับผมอันนี้ก็คือลูกเล่นอย่างแรกนะลูกเล่นต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของการถอดเปลี่ยนน็อปแอมครับซึ่งเขาสามารถถอดเปลี่ยนน็อปแอมได้ตั้ง4ตัวนะครับผมซึ่งคู่นี้มันจะเป็นของ IL Channel แล้วก็คู่นี้มันจะเป็นของตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับวิธีการเลือกออฟแอมวิธีการถอดออฟแอมเนี่ยผมก็สอนไปในคลิปที่เป็นบอร์ดฟ้าซิงทองนะครับถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนของตัวคลิปนั้นได้นะครับผมมันจะได้เสียงที่ดีมากขึ้นและแอมจิ๋วตัวเนี้ยผมว่าไปลองเปลี่ยนออฟแอมมาแล้วครับเสียงดีมากนะครับผมอันนี้ยอมรับเลยแต่ว่าเดิมๆเนี่ยคุณก็ต้องลองฟังนะครับว่ามันดีไม่ดีนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนในส่วนของตัวลูกเล่นก็มี2อย่างนะครับผมมีช่อง3พินตรงนี้เอาไว้ต่ออุปกรณ์เสริมแล้วก็การถอดเปลี่ยนออฟแอมนะครับแล้วก็ถัดมานะครับผมจะให้ดูในส่วนของตัวอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่บนตัวบอร์ดตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่ตัวออฟแอมกันเลยนะครับผมที่มันสามารถถอดเปลี่ยนได้เนี่ยเขาก็จะให้มาอยู่4ตัวนะครับซึ่งทั้ง4ตัวเนี่ยจะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับผมก็คือเบอร์5532ครับก็จะเป็นออฟแอมราคาถูกนะครับเสียงไม่ได้ดีมากถ้าใครซื้อไปเนี่ยผมแนะนำให้ถอดเปลี่ยนเลยนะครับผมไปหาแบบดูอัลตัวไหนก็ได้ครับมาใส่ได้เลยนะหรือว่าถ้าจะใส่แบบซิงเกิลก็ต้องแปลงแบบซิงเกิลเป็นดูอัลกันก่อนนะครับประมาณนี้แล้วก็ต่อมานะครับผมจะให้ดูในส่วนของตัวคาปาออดิโอเกตนะครับนี่ตัวนี้ตัวเขียวๆครับเขาก็จะให้มาเป็นของทางนิชิคอนนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่10ไมโครฟาราด25โวลต์ครับ4ตัวก็จะให้มาในฝั่งของตัว IL Channel นะครับแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวคาปาแบบฟิล์มครับผมไม่แน่ใจนะว่าของยี่ห้ออะไรแต่ว่าไม่น่าจะใช่ไวมานะครับหรือว่าวีมาเพราะว่าผมส่องดูแล้วมันไม่มียี่ห้อบอกเลยเนี่ยส่วนเบอร์ก็ตามนี้เลยครับก็น่าเสียดายนะเนี่ยน่าจะเป็นของยี่ห้อนิดนึงนะครับตอนแรกผมก็แอบมีหวังเนาะน่าจะได้แบบว่าของดีๆ แต่ว่าน่าจะเป็นของจีนเหมือนในตัวพวก AS21P นะครับผมถ้าให้ผมเดานะเนื่องจากว่าของไวมาหรือของวีมาเนี่ยตัวหนึ่งมันค่อนข้างที่จะราคาแรงอยู่นะครับ ถัดมานะครับมาดูในส่วนของตัวคาปาสำรองไฟตัวใหญ่ซึ่งเขาจะให้มาอยู่2ตัวนะครับอันนี้ก็จัดว่าเด่นนะซึ่งตัวฟ้าเขาจะให้มาอยู่ตัวเดียวนะครับเขาจะให้มาเป็นของทางนิชิคอนนะครับขนาดก็อยู่ที่ 2,200 ไมโครฟาราด63โวลต์แล้วก็ตัวคาปาโซลิดนะครับผมตัวใหญ่ก็470ไมโครฟาราด35โวลต์ตัวเล็ก2ตัวนะครับก็มีขนาดอยู่ที่47ไมโครฟาราด35โวลต์แล้วก็ตัวเล็กตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะมีขนาดอยู่ที่47ไมโครฟาราด63โวลต์แล้วก็คาปาฝั่งนี้ก็จะให้ขนาดอยู่ที่100ไมโครฟาราด25โวลต์แล้วก็คาปา2ตัวนี้2ตัวนี้ให้มาเป็นของเอลน่านะครับเดี๋ยวผมดูขนาดก่อนขนาดนี้หาไม่เจอนะครับผม อันนี้ต้องขออภัยนะหาไม่เจอจริงๆเนื่องจากว่ามันติดกันแล้วมันบังนะครับผมประมาณนี้ครับในส่วนของตัวคาปาแล้วก็ต่อมานะครับผมจะให้ดูตัว IC Regulator นะครับเขาจะให้มาอยู่2ตัวนะตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ตัวเล็กก็เบอร์ตามนี้เลยครับแล้วก็ตัวใหญ่ก็เบอร์ตามนี้ครับประมาณนี้ครับแล้วก็ภาคกองไฟด้านหลังนะครับเขาก็จะให้ตัวขดลวดมาเป็นแบบคล้ายๆกับตัว AS21P ของทางวูชิเลยนะครับเบอร์ก็ตามนี้เลย
ก็ขดลวดฝั่งตัวซับนะครับจะเป็นขดลวดแบบว่าใหญ่ๆหน่อยที่เขาแบบเรียกแบบว่าขดลวดโมอ่ะ เนื่องจากว่ากำลังขับของตัวซับมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับเขาก็เลยให้ขดลวดค่อนข้างที่จะใหญ่มานะซึ่งมันเอาความร้อนอยู่สบายๆนะครับผมลองวัดมาแล้วแหละแล้วก็ในส่วนของตัวคาป้าภาคกองไฟก็เบอร์ตามนี้เลยครับประมาณนี้ครับสำหรับอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่บนบอร์ดตัวนี้ครับผมชอบอย่างหนึ่งนะพวกตัวบอร์ดดำตัวนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นไอตัวบอร์ดฟ้าซิงทองนะครับเขาก็จะสกรีนบอกค่าอุปกรณ์ทุกอย่างมาเลยนะครับเนี่ยบอกเบอร์บอกค่ามาทุกตัวทุกอุปกรณ์นะครับดีมากเราไม่ต้องไปนั่งเปิดอ่านค่าต่างๆหานะครับเราไม่ต้องไปถามคนอื่นด้วยเนื่องจากว่า M จิ๋วของทางวูชิบางทีเสียมาหาเบอร์ไม่เจอเลยก็มีนะครับเนื่องจากว่ามันไม่ ประมาณนี้ครับแล้วก็ผมจะพลิกให้ดูตัวหลังบอร์ดนะครับหลังบอร์ดก็ไม่ได้มีอะไรโผล่มานะครับเนื่องจากว่าอุปกรณ์ส่วนมากมันเป็นแบบว่า SMD มันจะอยู่ด้านหน้าหมดเลยครับผมงานประกอบก็ถือว่าเนียบอยู่นะเท่าที่ผมดูมานะครับขา IC ต่างๆก็ไม่ได้ยกไม่ได้แบบว่าเบี้ยวนะครับทำมาค่อนข้างที่จะเรียบร้อยดีเลยใช้ได้โอเคเดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมครับว่ามีวิธีการเชื่อมต่ออย่างไรบ้างโอเคครับต่อมาเรามาดูในส่วนของวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมกันเลยครับโดยอุปกรณ์เสริมตัวแรกที่ผมนำมาเชื่อมต่อก็จะเป็นในส่วนของตัวรับสัญญาณบลูทูธ QCC 5125ของทางวูชิเองนะครับผมซึ่งถ้าหากคุณไม่พอใจ QCC 3034เนื่องจากว่า QCC 3034มันไม่รองรับตัว LDAC คุณก็สามารถหารุ่นที่มันเป็นรุ่นที่สูงกว่ามาต่อใช้งานก็ได้นะครับผมเนี่ยวิธีการเชื่อมต่อก็อันดับแรกนะครับให้คุณถอดสายสัญญาณ3พินตรงนี้ออกก่อนนะครับเนื่องจากว่าสาย3พินตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เชื่อมต่อบลูทูธ QCC 3034ภายในเครื่องให้มันวิ่งลงมาด้านล่างนะครับคุณก็ต้องมาตัดสัญญาณมันก่อนเพราะว่าเราจะไม่ใช้ตัวเดิมครับแล้วก็ให้คุณหาสาย3พินแบบนี้มานะครับดึงสัญญาณจากตัว outputของตัวรับสัญญาณบลูทูธ QCC 5125ซึ่งตรงนี้มันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะให้ดึงสัญญาณออกมานะครับจากตัว output ของตัวรับสัญญาณบลูทูธแล้วก็มาเข้าช่องด้านล่างแค่นี้ครับก็เสร็จสิ้นวิธีการใช้งานตัวรับสัญญาณบลูทูธแยก QCC 5125ภายนอกแล้วครับต่อมาก็จะเป็นวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมอย่างตัวปีไมค์นะครับโดยปีไมค์ที่ผมเลือกมาก็จะเป็นตัว ZKM นะครับซึ่ง ZKM เขาจะรองรับ Input แล้วก็ Output ที่เป็น3พินพอดีนะครับผมมันจะเชื่อมต่อกันง่ายนะในกรณีที่คุณอยากใช้งานตัวรับสัญญาณบลูทูธภายในเครื่องนะครับให้คุณวนสัญญาณออกจากตัวบลูทูธตัวนี้วิ่งไปเข้าในส่วนของตัวปีไมค์แล้วก็สัญญาณกลับเข้ามาในส่วนของตัวภาคปีของตัวเครื่องนะครับผมวิธีการก็มีตามนี้เลยครับอันดับแรกให้คุณเอาสัญญาณออกจากตัวบลูทูธภายในเครื่องนะครับผ่านช่องด้านบนนะแล้วก็เอามาเข้าในส่วนของตัว Input ของปีไมค์นะครับมันจะอยู่ตรงนี้จากนั้นก็ให้เอาสัญญาณ Output จากตัวปีไมค์วิ่งมาเข้าในส่วนของตัว Input ของภาคปีด้านล่างแค่นี้ครับผมมันก็จะเป็นการวนสัญญาณนะครับยิงสัญญาณจากตัวชิปบลูทูธภายในเครื่องวิ่งมาเข้าในส่วนของตัวปีไมค์แล้วก็สัญญาณจากตัวปีไมค์วิ่งกลับเข้าไปในเครื่องนะครับซึ่งวิธีนี้มันจะได้ความแรงของสัญญาณที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผมมันจะไม่เหมือนการเอาปีไมค์จัมป์ลัดเข้าไปในส่วนของตัวภาคสัญญาณภาคปีนะครับผมแบบนั้นอ่ะสัญญาณตัวเสียงไมค์มันจะเบานะครับแต่ว่าแบบเนี้ยมันจะได้ความดังทั้งตัวเสียงเพลงแล้วก็ตัวเสียงไมค์นะครับหรือว่ากรณีที่คุณไม่อยากใช้งานบลูทูธภายในเครื่องให้คุณเปลี่ยนตัว Input ปีไมค์นะครับเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธภายนอกนะเนี่ยก็ให้คุณถอดตรงนี้ออกเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ใช้บลูทูธภายในเครื่องแล้วก็ให้คุณเอาตัวรับสัญญาณบลูทูธภายนอกต่อสายไว้ทางช่อง Output เลยนะครับแล้วก็มาจำที่ Input ของปีไมค์
แค่นี้แหละครับผมแบบนี้มันก็คือการยิงสัญญาณจากตัวรับสัญญาณบลูทูธภายนอกวิ่งเข้ามาในส่วนของตัวปีใหม่แล้วก็เข้ามาในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วครับแต่ผมบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับในกรณีที่คุณใช้ตัวรับสัญญาณบลูทูธภายนอกเนี่ยคุณจะไม่สามารถใช้ช่อง AUX ตรงนี้ได้นะครับผมเนื่องจากว่าช่อง AUX ตรงนี้มันจะยิงเข้าชิปบลูทูธก่อนครับก่อนที่จะลงมาด้านล่างนะคุณก็จะใช้ได้แค่ฟังก์ชันที่อยู่บนตัวรับสัญญาณบลูทูธภายนอกเท่านั้นนะครับผมประมาณนี้ครับถัดมาก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมอย่างตัวปีโทนนะครับซึ่งตัวปีโทนที่ผมเลือกมาเนี่ยจะเป็นตัว ZK Pro 1 นะครับผมซึ่งตัวนี้มันจะเป็นปีโทนแบบระบบ 2.1 Channel นะครับเผื่อคุณชอบเสียงของตัวนี้คุณก็เอามาเชื่อมต่อเพื่อปรุงแต่งสัญญาณให้กับแอมป์จิ๋วตัว JPS ตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับวิธีการมันจะคล้ายๆกับตัวปีใหม่นะครับถ้าหากคุณอยากใช้สัญญาณบลูทูธภายในเครื่องก็ให้ดึงสัญญาณบลูทูธภายในเครื่องออกเข้ามาในส่วนของตัวโปร 1นะครับผมโดยโปร 1เขาก็จะรองรับสัญญาณ Input ตรงนี้นะนี่จากนั้นนะครับให้คุณดึงสัญญาณออกจากตัวโปร 1นะครับซึ่งโปร 1เขาจะมีทั้งตัวอันบาลานซ์แล้วก็บาลานซ์นะครับซึ่งเราต้องใช้อันบาลานซ์นะครับเนื่องจากว่าแอมป์จิ๋วพวกนี้รองรับสัญญาณเป็นตัวอันบาลานซ์นะครับผมมันจะมีตัวสเตอริโอแล้วก็ตัวซับวูฟเฟอร์นะครับให้คุณเอาสัญญาณจากตัวสเตอริโอนะครับวิ่งมาเข้าในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วคืนนะครับเราก็กลับมาเข้าในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วประมาณนี้ครับหรือว่าในกรณีที่คุณอยากจะนำปีใหม่มาต่อเสริมก็ได้เช่นกันนะครับก็ให้คุณจัดระบบปีใหม่นะครับในกรณีนี้ผมจะเอามาไว้ตรงช่องตรงนี้ก็คือผมจะยิงสัญญาณออกจากตัวชิปบลูทูธนะครับวิ่งมาเข้าในส่วนของตัวปีใหม่ Input ของตัวปีใหม่แล้วก็เอาสัญญาณออกจากปีใหม่วิ่งมาเข้าในส่วนของตัวปีโทนประมาณนี้ครับคุณก็จะวนสัญญาณแบบนี้นะครับสัญญาณจากตัวชิปบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องมาเข้าในส่วนของตัวปีใหม่ก่อนแล้วก็ค่อยมาเข้าในส่วนของตัวปีโทนหลังจากนั้นก็กลับมาเข้าในส่วนของตัวเครื่องนะครับประมาณนี้คุณจะย้ายปีใหม่มาอยู่ระหว่างตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็อยู่ที่คุณเลยครับว่าคุณจะใช้แบบไหนมันสามารถจัดสรรได้หมดนะครับว่าคุณจะเอาปีใหม่ไว้ก่อนปีโทนเอาปีโทนไว้ก่อนปีใหม่อย่างนี้นะครับหรือว่าถ้าหากคุณไม่อยากใช้ตัวสัญญาณบลูทูธภายในเครื่องคุณก็ต่อตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกก็ได้นะโอ้โหแจ็คมันแน่นมากนะครับถอดทีนี้เจ็บนิ้วเลยคุณก็เอาตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกมาต่อก็ได้นะครับมันสามารถต่ออุปกรณ์พ่วงได้หลากหลายมากครับแล้วแต่คุณจะสรรหาวิธีต่อเลยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับเอาสัญญาณออกจากตัวรับสัญญาณบลูทูธมาเข้าในส่วนของตัวปีใหม่แล้วเอาสัญญาณจากตัวปีใหม่มาเข้าในส่วนของตัวปีโทนแล้วสัญญาณจากตัวปีโทนกลับมาเข้าในส่วนของตัวรับตัวแอมป์จิ๋วนะครับผม JPS ตัวนี้เห็นไหมครับว่ามันสามารถวนสัญญาณได้แบบว่าหลากหลายวิธีมากนะครับวันนี้แล้วแต่คุณจะสรรหาวิธีทำเลยครับวิธีก็มีประมาณนี้แหละครับผมสำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมเดี๋ยวผมจะไปเทสเสียงให้ดูครับว่าเสียงที่ได้จากแอมป์จิ๋ว JPS ตัวนี้เสียงจะเป็นยังไงบ้างโอเคครับผมก็ได้ทำการเซตอัพเรียบร้อยมาดูในส่วนของตัวเซตติ้งที่ผมใช้งานกันเลยนะครับผมก็จะใช้กับตัวตู้ลำโพงระบบ 2.1 Channel ในส่วนของตัวตู้ลำโพงซ้ายขวาก็จะเป็นตู้2ทางทรงสูงนะครับโดยจะมีดอกด้านบนเป็นดอกวูฟเฟอร์ย่านกลางต่ำขนาด 6.5 นิ้วของทางแบรนด์กิฟต์ครับมีค่ามิลลิแอมป์อยู่ที่8โอห์มนะครับดอกนี้ส่วนดอกด้านล่างก็จะเป็นดอกทวิตเตอร์แบบริบบอนจากทางแบรนด์แพดออดิโอครับมีค่ามิลลิแอมป์อยู่ที่8โอห์มเช่นกันโดย2ดอกเนี่ยผมเอามาขนานกันนะครับแต่ว่าดอกล่างผมต่อผ่านคาปาเราจะนับค่าความต้านทานแค่ดอกบนครับ
ในส่วนของตัวตู้ลำโพงตรงกลางจะเป็นตู้ลำโพงซับวูเฟอร์สูตรหน้าเปิดนะครับผมโดยจะมีดอกซับขนาด10นิ้วอยู่ตรงนี้นะดอกซับที่ใช้งานก็จะเป็นดอกซับของทางแบรนด์ Platinum X นะครับเป็นตัวโดนัตโตครับแล้วก็เป็นตัวโครงหล่อสีทองสเปคแม่เหล็ก180มิล2ชั้นนะครับตัวนี้มันจะเป็นไว้คู่ข้างละ4โอห์มนะครับผมเอามาขนานกันลงที่2โอห์มนะในส่วนตัวแหล่งจ่ายไฟที่ผมใช้งานนะครับจะใช้จากตัวสวิตชิ่งที่จ่ายไฟ12โวลต์สูงสุด100แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์จากทางแบรนด์ HP ครับแล้วก็มาผ่านตัวสเต็ปอัพ40แอมป์ 1,800 วัตต์ครับผมจะปรับไฟ12โวลต์ไปเป็น40โวลต์นะตามนี้เลยแล้วก็ในส่วนของตัว preset amp จิ๋วนะครับผมก็จะตั้ง frequency EQ ของ subwoofer ประมาณสัก11นาฬิกาครับในส่วนของตัววอลลุ่มของ subwoofer นี้ก็ประมาณสัก12นาฬิกาแล้วก็เสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสของ i channel ผมตั้งที่บ่ายโมงนะครับสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัว main volume ผมก็จะตั้งอยู่ที่บ่ายโมงเช่นกันนะครับผมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบกันเลยครับว่ามันจะโหดขนาดไหน We are not responsible for causing any ear damage. Yayanigin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Hinayang, balian pa be, balian. DJ Christian Naive. Basta Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any ear damage. Hinayang, balian pa be, balian. DJ Christian Naive. Basta Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any ear damage. Hinayang, balian pa be, balian. DJ
Pahila, pulmong awi ng Sonic. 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 Post the game! Masters, DJs, Java, Mix Club, DJ Carl, Remix. Sonic de frega, yo. Sonic. Pahila, pulmong awi ng Sonic. Pahila, pulmong awi ng Sonic. Pahila, pulmong awi ng Sonic. Pahila, DJ Lovely. Pahila, pulmong awi ng Sonic. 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 Post the game! Masters, DJs, Java,
ตาบ่กินปลาบ่กินข้าวกินหนูฟังนั่นใครแน่ทำเล้งมากี่รถเล่นขอตังเจ้าตื้มน้ำมันนาโอ้น้อถ้าเด้ยลูกไปเป็นโนจังสีลูกผู้ใดเป็นจังสีบอกกับแม่อย่าตั้งใจรถที่จมกะดีไปจากหมู่
เคครับเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ฟังกันไปก็พอจะเห็นภาพโดยรวมเนาะก่อนที่เราจะไปสรุปเรื่องเสียงเดี๋ยวผมจะมาสรุปเรื่องการใช้พลังงานแล้วก็ความร้อนกันก่อนนะครับเริ่มต้นที่การใช้พลังงานกันเลยผมก็จะอ้างอิงจากชุดที่ผมเทสไปเมื่อกี้นะจังหวะที่เขากินเฉลี่ยนะครับเขาก็เฉลี่ยประมาณสัก200วัตต์บวกลบนะครับแต่ว่าจังหวะที่เขาพีคจริงๆเนี่ยเขาจะพีคไปประมาณสัก369วัตต์ครับหรือว่าถ้าตีเป็นกระแสก็ประมาณสัก 9.2 แอมป์ที่ไฟ40โวลต์นะครับผมก็ถือว่ากินพอประมาณเลยนะครับผมเนื่องจากว่าซับเบสของเขาค่อนข้างที่จะหนักมากครับถ้าใครซื้อไปใช้งานเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าเตรียมแหล่งจ่ายไฟดีๆครับเนื่องจากว่ากระแสของแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะไหลดีมากนะครับผมเร่งตามมือดีมากสำหรับตัวซับวูฟเฟอร์นะแต่ว่าเสียงกลางแหลมอันนี้เร่งไม่ค่อยออกนิดนึงนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับแต่ว่าเรื่องเสียงซับวูฟเฟอร์เนี่ยหายห่วงครับมารอบต่ำแล้วก็มาแรงมากครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความร้อนครับผมก็จะเทสในห้องแอร์ประมาณสัก20องศานะเริ่มต้นที่ตัว Heat Sink IC ก่อนครับตัวนี้ก็จะร้อนประมาณสัก66องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวแอมป์ครับก็จะร้อนประมาณสัก 40.7 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวชิปบลูทูธครับก็จะร้อนประมาณสัก 36.2 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวคาปาสำรองไฟ2ตัวนี้ครับร้อนพอๆกันนะครับประมาณสัก 55.3 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวผ้ากองไฟครับของตัว IL นะก็จะร้อนประมาณสัก 55.8 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวขดลวดของตัวซับวูฟเฟอร์นะครับก็จะร้อนประมาณสัก 60.2 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเอาท์พุตลำโพงครับก็จะร้อนประมาณสัก 38.7 องศาเซลเซียสสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัวแจ็ค DC ไฟเลี้ยงครับก็จะร้อนประมาณสัก 38.2 องศาเซลเซียสจะเห็นได้ว่าจุดที่ร้อนที่สุดนะครับจะเป็นในส่วนของตัว Heat Sink IC ครับร้อนประมาณสัก66 องศาเซลเซียสบางคนอาจจะมองว่า66องศามันก็ยังห่างไกลจาก80องศาเยอะนะครับเนื่องจากว่า IC ตัวนี้น่าจะทนประมาณสัก 80-85 องศาครับแต่อย่าลืมนะครับว่าผมเทสในห้องแอร์ประมาณสัก20องศาครับผมลองปรับแอร์ประมาณสัก25องศานะครับอุณหภูมิของ Heat Sink ตัวนี้ปาไป70เลยนะครับผม70กว่าเลยผมกลัวมันตัดผมก็เลยลดอุณหภูมิแอร์ลงมาเหลือ20องศานะครับอุณหภูมิมันก็เลยลดจาก70กว่าลงมาประมาณสัก60องศาผมถึงจะเทสได้ยาวๆนะครับผมอันนี้ก็คือมันก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับในส่วนของตัว Heat Sink IC ส่วนจุดอื่นๆมันก็ไม่ได้ถือว่าร้อนหรอกครับถ้าใครซื้อไปใช้งานเนี่ยผมแนะนำให้หาตัวพัดลมเล็กๆมาแปะนะครับผมเนื่องจากว่าความร้อน Heat Sink ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสูงครับประมาณนี้แหละสำหรับเรื่องความร้อนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงครับเดี๋ยวผมจะสรุปแยกให้ฟังเป็นเรื่องๆไปเลยก็แล้วกันเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวความกว้างของเวทีหรือว่าความกว้างของตัวสเตจนะครับเท่าที่ผมได้ไปลองฟังมานะตัวนี้ก็ถือว่ากว้างอยู่ในระดับกลางๆครับไม่ได้แคบมากแต่ก็ไม่ได้กว้างจนแบบว่าดีเลิศอะไรขนาดนั้นนะครับผมถือว่าอยู่ในระดับกลางๆฟังไปนานๆไม่ค่อยรู้สึกอึดอัดครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีก็ถือว่าแยกเป็นชิ้นเป็นอันดีครับเครื่องดนตรีไม่ตีกับคนร้องแต่ว่าเครื่องดนตรีที่อยู่หลังเวทีที่อยู่หลังแบ็คกราวด์ขุดมาได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับก็ขุดมาแบบว่าได้ยินเป็นเสียงลางๆเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อันนี้ก็ถือว่าผิดหวังไปนิดนึงนะครับผมน่าจะทำได้ดีกว่านี้เนาะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องครับโดยโทนเสียงของเสียงกลางเสียงคนร้องเนี่ยเขาจะติดไปทางโทนใสเคลียร์นะครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงเนื่องจากว่าเสียงกลางตัวนี้ค่อนข้างที่จะเบามากนะครับมันก็เลยทำให้เสียงคนร้องเนี่ยไม่ค่อยพุ่งดีเท่าไหร่นะครับแต่ผมต้องบอกว่ามันเป็นกับแอมที่เขาให้มานะครับคุณไปจูนเป็นเบอร์อื่นเสียงกลางมันจะจัดมันจะหนามากขึ้นนะครับเพราะว่าผมลองไปจูนมาแล้วครับมันเป็นกับตัวแอมครับถ้าใครซื้อไปเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับผมเสียงกลางมันจะดีกว่านี้ครับแต่ว่าเดิมๆให้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงกลางมันบางมากครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมครับผมมองว่าเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมของแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะสูงไปหน่อยนะครับผมมันสูงแบบว่าสูงจนบาดหูเลยอันนี้ผมมองว่าน่าจะปรับเสียงสูงลง
กว่านี้นิดนึงนะครับผมถ้าใครซื้อไปใช้งานอย่าปรับเยอะครับมันสูงแหลมแบบแสบหูมากแล้วมันแบบว่ามันไม่ใช่ว่าสูงแล้วมันจะดีนะครับผมมันเป็นสูงแบบแห้งๆนะซึ่งผมก็แอบผิดหวังตรงนี้นิดนึงเหมือนกันครับผมน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงย่านต่ำหรือว่าเสียงเบสนะครับผมจะแบ่งเป็นตัว RL แล้วก็ตัวลำโพงซับนะในส่วนของตัว RL นะครับตัวเนี้ยถือว่าเป็นแอมป์ 2.1 ที่เบสออก RL ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าใครชอบแบบว่าเบสออก RL ให้เวทีมันมีมิติอันนี้ก็น่าจะชอบในส่วนนี้นะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงเบสของซับวูฟเฟอร์นะครับอันนี้ทำได้ดีเกินคาดนะครับเสียงเบสตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะมากครับเป็นเบสที่แบบว่าหนาสุดๆหนาจนแบบว่าคุณปรับเยอะๆถ้าคุณมาฟังในห้องนะครับมันจะรู้สึกอึดอัดเลยครับเนื่องจากว่าเบสมันมารอบต่ำปรับนิดเดียวก็ดังแล้วครับปรับราวๆสัก9 โมง 10 โมงเนี้ยก็เริ่มดังมากแล้วที่สำคัญคือเนื้อเบสของมันนะครับลูกโตมากลูกบวมมากถ้าใครชอบเบสสไตล์นี้ครับคงจะชอบน่าดูเลยนะครับเอาง่ายๆถ้าคิดภาพไม่ออกมันจะคล้ายๆกับไอตัว ZK-TB21F ครับคือเบสมันจะบวมๆใหญ่ๆพอๆกันเลยครับแล้วลักษณะตัวเนื้อเสียงของเบสมันนะครับมันจะมีความนุ่มแต่ว่ามันจะแอบติดแข็งอยู่เล็กน้อยครับผมแต่มันยังไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าติดแข็งถึงแอมจิ๋วอย่างวูชินะครับผมมันยังตามหลังไอตัววูชิอยู่อย่างตัวAS21 แต่ว่ามันก็จะยังตรงข้ามกับไอพวก HT อยู่นะครับผมมันก็ถือว่านุ่มกว่าตัว AS21 ประมาณนั้นแหละแต่ว่ายังไม่นุ่มลึกเท่าไอตัวบอร์ดฟ้าซิงทองที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับตัวนั้นน่ะมันจะนุ่มลึกแบบจ๋าๆแล้วก็ในส่วนของการตัดความถี่ของแอมจิ๋วตัวเนี้ยนะครับแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันจะตัดความถี่ค่อนข้างที่จะสูงคล้ายๆกับแอมจิ๋วของทาง ZK เลยนะครับก็คือว่ามันจะมีบางจังหวะที่เป็นเสียงคนร้องโทนต่ำๆนะครับเวลาคนร้องติดโทนต่ำๆปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาการเสียงคนร้องนะครับแทรกเข้าตัวลำโพงเบสเลยนะครับผมแทรกเข้าไอ้ตัวลำโพงซับเลยนะครับอันนี้แหละก็คือว่ามันจะตัดตัวความถี่ย่านสูงพอๆกับไอ้พวกของทาง ZK เลยครับผมถ้าเอามาฟังเพลงไทยเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับมันฟังสนุกมากแต่ว่าถ้าใครชอบฟังเพลงแบบว่าเพลงสากลเพลง K-POP ประมาณนี้นะครับผมมันอาจจะติดเบสมามากนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คุณชอบนะแต่ว่ามันจะตัดเบสไม่ลึกเท่าไอตัวบอร์ดฟ้าซิงทองครับในส่วนของตัวเรื่องเสียงก็มีประมาณนี้แหละถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความดังครับเท่าที่ผมได้ไปฟังแอมจิ๋วตัวนี้มานะมันจะมีอาการอันบาลานซ์อยู่นะครับผมอันบาลานซ์ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือว่าเสียง RL มันดังไม่ทันในตัวซับนะครับไอตัวซับเนี่ยมันดังมากกว่า RL เยอะมากนะครับผม ยังไม่เคยเจอแอมตัวไหนเลยที่ซับดังขนาดนี้นะคือแบบว่าเร่งรอบต่ำๆแล้ว RL มันยังไม่มานะครับอาการมันจะคล้ายๆกับไอตัว HT21 ล็อตแรกเลยนะแต่ว่าแย่กว่านั้นอีกนะครับผมคือ RL มันเบามากครับเวลาเราเร่งปุ๊บโอ้เสียงเบสมาแล้ว RL ยังไม่มาเลยครับ RL เนี่ยมันจะมาราวๆสักประมาณคุณเร่งไอตัวเมนวอลลุ่มราวๆสักบ่าย 1 บ่าย 2นะครับแต่ว่าไอตัวเบสเนี่ยมันดันมาตั้งแต่ราวๆสัก 30-40% แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เวลาคุณปรับจูนมันยากนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็มีวิธีแก้ไขนะครับให้คุณเพิ่มค่า impedance ของตัวลำโพงซับขึ้นนะครับอันนี้ผมลองใช้2 โอห์มมันจะดังไวมากคุณก็ลองใช้ประมาณสัก4 โอห์มนะครับมันจะดังทันในตัว RL พอดีนะครับผมประมาณนี้แหละสำหรับที่ผมไปลองมานะเรื่องไอตัวปัญหาของไอตัวความดังครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงรบกวนหรือว่าเสียงน้อยครับเท่าที่ผมได้ไปลองฟังมานะอาการเสียงรบกวนเสียงน้อยไม่มีแทรกเข้าลำโพงเลยครับตัวเนี้ยทำกาวมาได้ค่อนข้างที่จะดีครับแต่ว่ามันจะมีอาการตุ๊บนะครับผมเปิดแล้วดังตุ๊บเนี่ยมันจะมีแค่บางจังหวะนะครับแต่ว่าจะเป็นจังหวะจากที่ผมใช้ออฟแอมเดิมๆทั้งนั้นนะครับผมถ้าผมไปเปลี่ยนเป็นออฟแอมตัวอื่นมันไม่มีอาการเลยครับคือจะเปิดยังไงมันก็ไม่ตุ๊บแต่ว่าไอออฟแอมตัวเนี้ยเปิดบางทีก็ตุ๊บเปิดบางทีก็ไม่ตุ๊บนะครับผมคือออฟแอมที่ให้มาติดเครื่องมันจะเหมือนอาการกรณีบอร์ดฟ้าซิงค์ทองเลยครับออฟแอมเหมือนกันตัวเดียวกันเด้ๆเลยถ้าเอามาแบบว่าเปิดใช้งานปกติเนี่ยอาการสุ่มเกิดเลยนะครับบางทีก็ตุ๊บบางทีก็ไม่ตุ๊บแต่ผมเปลี่ยนออฟแอมเป็นตัวมิวเซต02กับไอตัวมิวเซต03ที่ผมใช้งานประจำนะครับมันไม่ตุ๊บนะครับผมมันเงียบมากครับอันนี้ถ้าคุณเจอปัญหาก็ลองเปลี่ยนออฟแอมเป็นตัวอื่นดูนะครับมันจะหายนะเท่าที่ผมได้ไปลองฟังมา
ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องข้อดีครับข้อดีเรื่องแรกก็จะยกให้ตัวความดังแล้วก็คุณภาพของตัวลำโพงซับครับผมมองว่าความดังเนี่ยมารอบต่ำดีแล้วครับคือมาแบบนี้เราไม่ต้องไปปรับเยอะครับแล้วมันจะดีต่อคนที่ใช้กับลำโพงที่มันค่า impedance สูงๆนะครับผมคุณไม่ต้องไปเค้นไม่ต้องไปเร่งมันเยอะส่วนคุณภาพก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นเบสที่ฟังแล้วสนุกฟังแล้วได้อรรถรสนะผมมองว่ามันไปได้ทุกทางนะครับคุณจะชอบทางไหนคุณก็สามารถเปลี่ยนออฟแอมจูนเอาได้อีกนะครับผม มันมีความพิเศษอย่างมากครับในส่วนของการเปลี่ยนออฟแอมเนี่ยถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวลูกเล่นครับลูกเล่นที่เขาให้มาก็ค่อนข้างที่จะแผ่วๆครับอันดับแรกก็จะเป็นตัว Bluetooth QCC 3034เนาะไอตัวเนี้ยรองรับ aptX ครับถ้าหากคุณเอาไปใช้กับอุปกรณ์ที่มันรองรับ aptX แล้วคุณไปฟังเพลงที่มันบิตเรทสูงๆนะครับเสียงมันจะดีขึ้นอย่างมากนะครับผมแนะนำว่าให้ไปลองดาวน์โหลดพวก Spotify แล้วก็ฟังเทียบกับ YouTube ดูนะครับคุณจะเห็นคุณภาพที่มันแตกต่างเนาะแล้วก็ลูกเล่นถัดมาที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะโอเคมากนะครับก็คือ2ช่องตรงนี้ครับ2ช่องตรงนี้ที่เอาไว้สำหรับต่อพวกปีไมค์ปีโทนแล้วก็ตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกนะครับมันทำให้แอมจิตัวเนี้ยมีลูกเล่นเพิ่มเติมเยอะมากขึ้นนะครับคุณจะไปต่อกับพวกมิกเซอร์ยังได้นะครับมิกเซอร์ยิงตรงเข้าตรงเนี้ยมันก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดีมากขึ้นนะครับผมอันนี้ขอยกให้เลยนะเขาเข้าใจทำมานะครับเราไม่ต้องไปหาจุดจ้ำสัญญาณเข้าๆออกเองนะครับแล้วก็ข้อดีถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวออฟแอมที่เขาให้มาเนี่ยคุณสามารถจูนเสียงกลางก็ได้จูนเสียงซับก็ได้นะครับผมอันเนี้ยดีมากเลยถ้าใครอยากรู้ว่าการเปลี่ยนออฟแอมมันดียังไงไปดูในคลิปนี้ได้นะครับผมแนะนำวิธีการเปลี่ยนออฟแอมแล้วแหละว่าเปลี่ยนยังไงออฟแอมคืออะไรนะครับไปดูได้เลยครับคุณจะเห็นความแตกต่างเพราะว่าผมเทสให้ดูด้วยเนาะแล้วก็ลูกเล่นถัดมานะครับผมก็ถือว่าเป็นข้อดีครับเขาให้พวกคาปาที่เป็นออดิโอเกตมาให้ครับเนี่ยถึงแม้ว่าไอตัวแดงๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นของวีมาไวมาไปไหมแต่ว่ามันปรุงคุณภาพของตัวเสียงเบสได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมส่วนเสียงกลางเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปเปลี่ยนออฟแอมคู่ด้วยมันจะรีดตัวศักยภาพได้มากกว่านี้ครับแต่ว่าเริ่มต้นเขาให้มาก็ให้มาเป็นออดิโอเกตก็ดีแล้วแหละครับผมประมาณนี้แหละสำหรับในส่วนของตัวเรื่องลูกเล่นครับแล้วก็ข้อดีถัดมานะครับก็จะเป็นนี่คาปา2ตัวนี้ครับก็คือว่าผมรีวิวตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองไปแล้วเนาะเขาให้คาปาลูกเล็กๆมาแค่ลูกเดียวครับแต่ว่าตัวเนี้ยจัดให้ได้2ลูกเลยนะครับผมเนี่ยแถมเป็นของนิชิคอนด้วยก็ถือว่าโอเคนะผมชอบแล้วก็ข้อดีถัดมานะครับเนี่ยก็คือขนลวดตรงนี้ขนลวดของตัวซับคุณไม่ต้องไปโมเพิ่มแล้วนะครับเขาโมมาให้ตั้งแต่โรงงานเลยก็ถือว่าโอเคครับผมสำหรับข้อดีก็มีประมาณนี้แหละถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องข้อเสียครับข้อเสียเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความดังของลำโพง RL แล้วก็คุณภาพนะครับความดังเนี่ยมาค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับผมคุณต้องเร่งไอตัวเมนวอลลุ่มราวๆสักประมาณบ่าย1บ่าย2มันถึงจะพึ่งขึ้นมาครับแล้วคุณต้องลดไอตัววอลลุ่มซับช่วยด้วยนะผมก็เลยปรับไม่เกินเที่ยงนะครับปกติผมจะปรับวอลลุ่มซับราวๆสักบ่าย1บ่าย2ให้มันมาทันรอบ RL เนาะเพราะว่าแอมส่วนมากครับ RL มันจะค่อนข้างที่จะดังแต่ว่าแอมจุดตัวเนี้ย RL ค่อนข้างที่จะหลบค่อนข้างที่จะเบามากนะครับผมแล้วคุณภาพของเสียง RL ส่วนตัวผมนึกว่ามันจะดีกว่านี้นะเนื่องจากว่ามันได้ของทางนิชิคอนนะครับผมในการปรุงแต่งสัญญาณไอตัว RL เนี่ยแต่ว่าเท่าที่ไปลองมานะโหเสียง RL นะครับเสียงกลางก็เบาแล้วก็ไม่หนาเสียงสูงก็ค่อนข้างที่จะสูงแหลมสากหูไปนิดหนึ่งนะครับมันก็เลยทำให้การฟังเพลงมันไม่ได้อรรถรสเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเสียงกลางเสียงสูงค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับผมมันเป็นหน้าต่างบานแรกเลยที่เราจะฟังเพลงนะครับคือถ้าเสียงคนร้องมันมาไม่พอเสียงย่านอื่นมันก็มาไม่พอแล้วนะครับประมาณนี้แหละ แต่มันแก้ไขได้นะครับคุณเปลี่ยนออฟแอมเป็นเบอร์อื่นครับเสียงมันดีกว่านี้เยอะมากครับเยอะแบบโคตรเยอะครับผมแล้วก็ข้อเสียถัดมานะครับจะเป็นเรื่องอาการเปิดตุ๊บครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับอาการเปิดตุ๊บมันจะเป็นกับออฟแอมที่เขาแถมมาครับคุณก็ไปเปลี่ยนออฟแอมเป็นตัวอื่นมันก็เปิดไม่มีตุ๊บแล้วล่ะครับผมเท่าที่ผมได้ไปลองแก้ไขมานะมันก็แก้ไขได้ด้วยการเปลี่ยนออฟแอมครับ
แล้วก็ข้อเสียถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความร้อนครับเนื่องจากว่าเบสมันมารอบต่ำเบสมันจะแรงมากนะครับมันจะกินไฟกินกำลังกินกระแสเยอะมากมันก็เลยทำให้ความร้อนที่แผ่มาออกจากตัว IC มันเยอะนะครับผมแนะนำว่าถ้าคุณเอาไปใช้งานเนี่ยหาพัดลมเล็กๆมาติดสักตัวนะครับมันจะได้เย็นขึ้นอย่างเยอะนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อเสียหลักๆของตัวแอมจิ๋วตัวนี้เลยครับมีอยู่3ข้อแค่นี้แหละอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับสุดท้ายถ้าหากถามว่าแอมจิ๋วตัวนี้น่าเล่นไหมส่วนตัวผมมองว่าน่าเล่นอยู่นะครับเนื่องจากว่าเขามีจุดเด่นอยู่ที่ความดังแล้วก็คุณภาพของตัวเสียงลำโพงซับวูฟเฟอร์ครับความดังก็มาไวครับเร่งนิดเดียวก็มาแล้วก็คุณภาพของตัวเสียงลำโพงซับวูฟเฟอร์ก็เป็นคุณภาพที่อยู่แบบว่ามันเดินทางสายกลางนะครับมันไม่ได้นุ่มจ๋ามันไม่ได้แข็งโป๊กมันทำให้การฟังเพลงเนี่ยสามารถฟังได้ทุกแนวนะครับมันไม่ได้แบบว่าจำกัดฟังแค่สไตล์ไทยสไตล์สากลนะครับมันก็ฟังได้ทุกแนวมันไปได้ทุกทางนะครับผมมันเป็นเบสที่แบบว่าไม่ได้สุดสักทางแต่ไปได้ทุกทางครับประมาณนี้แหละที่ผมจะสรุปให้ในส่วนของตัวลักษณะของเสียงลำโพงซับนะครับแล้วก็ข้อเสียที่ผมบอกไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับความดังแล้วก็คุณภาพของตัว L มันสามารถแก้ไขได้ด้วยการเปลี่ยนเอาแอมแค่2ตัวนะครับพอคุณเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะได้ความดังที่มากขึ้นมันก็จะได้คุณภาพที่ดีมากขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็นความร้อนของตัว Heatsink IC เนาะคุณก็หาพัดลมตัวเล็กๆสักตัวมาติดเพิ่มมันก็ช่วยระบายความร้อนได้เยอะแล้วครับจะเห็นได้ว่าปัญหาที่ผมบอกไปเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้นะครับมันไม่ใช่ปัญหาเรื้อรังเนาะแต่คุณก็ต้องเตรียมตังค์ไว้นิดนึงนะครับคุณซื้อตัวนี้มามันไม่ได้จบนะครับมันต้องเปลี่ยนออฟแอมเพื่อจูนให้มันดีขึ้นต่ำๆคุณต้องจูนแล้วไอ้2ตัวเนี้ยแหละของ RL นี่แหละแต่ของซับเนี่ยผมมองว่ามันก็โอเคแล้วแหละครับสำหรับแอมจิ๋วตัวนี้นะประมาณนี้ครับแล้วก็เรื่องราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลอยู่นะครับผมราคา 1,650 กับลูกเล่นที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ QCC ไอตัวลูกเล่นต่อปีไมค์ปีโทนบลูทูธแยกลูกเล่นเปลี่ยนรอบแอมคาปาออดิโอเกตแล้วก็พวกขดลวดไอตัว L ของลำโพงซับเขาก็ทำมาให้หมดนะครับคุณไม่ต้องไปโมอะไรเพิ่มแล้วครับเพิ่มตังค์แค่การเปลี่ยนรอบแอมแค่นั้นแหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แต่ยังไม่หมดนะครับผมต้องขออภัยด้วยในคลิปนี้ผมอาจจะลิ้นพันกันเยอะนิดนึงแต่ว่าผมจะมีของเด็ดจะรีวิวเป็นคลิปต่อไปนะครับอันนี้ก็คือตัวปีใหม่ DSP ที่สามารถปรับจูนผ่านคอมพิวเตอร์ได้นะครับของทางบูชิให้ดูหน้าตาคร่าวๆกันก่อนนี่ดีมากนะครับเพิ่งมาถึงเลยเนี่ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับรุ่นมหานิยมเลยที่คนพูดถึงกันเยอะมากก็จะเป็นปีใหม่ตัว MK88 ตัวนี้เป็นปีใหม่บลูทูธราคาถูกที่เขาบอกว่าเสียงดีมากรอได้เลยนะครับผมไม่นานเดี๋ยวทำคลิปตัวนี้เสร็จก่อนประมาณนี้ครับโอเคไปแหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ